จะใช้ไอ้นี่ค่ะจะขัดออกไหมใส่มาโดนเตากระพังแดงเสร็จแล้วอันนี้พี่น้องสั่งแก๊สเด้อออกคลิประดับโอ้โหราคาเยอะมากเป็นสัญญาณเลยพี่น้องว่าน้ำแกงมันเฮียใส่แล้วน้ำแกงเฮียใส่ที่ถึงสัญญาณเลยขัดเท่าที่ได้นะพี่น้องตอนบ่พ่อสีแหกเส้นแข็งพี่น้องเฮ้ยหลังมาแกบกันเด้อพี่น้องดูสัญญาณถึงก็แห้งบดีมากเลยนะตื่นไม่ได้ไปดอกเป็นเล็กแล้วมันขึ้นสนิมแต่เนี่ยสื่อไม่ได้ไปดอกเลยเป็นสนิมเนาะโอเคจะได้ซื้อไม่ละพี่น้องมันไอ้นี่มันเป็นสนิมมะเกาแห้งคัดเด็ดสนิมเด้ออีกอันหนึ่งค่ะมันใส่มาโดนแล้วนะพี่น้องนะขัดวันนี้เป็นแม่บ้านนะคะแม่บ้านแม่เลี้ยงด้วยพี่น้องต้มจากมาเตากันเด้อนี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องอันนี้มันสีดำเนาะเดี๋ยวเราจะเช็ดเตากันนะคะมาขัดหัวแก๊สน้ำกันพี่น้องขัดนะคะตรงนี้เป็นตรงที่เราถ่ายทำทุกวันนะพี่น้องกับเขาเสมอเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นต้องทำให้มันสะอาดไว้เนาะทำเท่าที่เราทำได้นะพี่น้องนะ น
ได้สเตนเลสแบบบางเด้อพี่น้องขัดเลยนี่เราไม่ทำอะไรเลยค่ะเท่าที่เราขัดได้แล้วพี่น้องเอ้ยล้างทั่วสกปรกแห้งเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวไม่ยังไม่ได้สารอะไรหรอกไม่เขามันจะได้แบบเนาะจะเลื่อนตามพี่น้องเนาะอันนี้เป็นคลิปทำความสะอาดเอาแก๊สให้พี่น้องอายุเป็นสเตนเลสง่ายอยู่พี่น้องว่าไม่แบบเย็นมากแล้วนะคะเราไม่สะอาดค่ะเย็นมากๆนะพี่น้องเลยนี่ก็ไปเห็ดเนาะนี่เงาวับไหมพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ